มาดูตัวอย่างอันนี้นะครับก็ให้แก้สมการเชิงอนุพันธ์ dy by dx บวกกับ 3x กำลัง 2y เท่ากับ 6x กำลัง 2นะครับนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัว y เนี่ยนะฮะมันไม่ได้ไปยุ่งกับตัวเองนะฮะมันไม่มี y คูณกันเองอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น y คูณอยู่กับ x นะครับ y ไม่มี y ยกกำลัง 2หรือว่าไม่มี square root y อะไรทั้งหลายแหล่นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับไอ้เจ้าตัวฟังก์ชัน px ของเรานะครับก็คือเป็น 3x กำลัง 2นะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชัน qx ของเราก็คือเป็น 6x กำลัง 2นะครับวิธีการหาผลเฉลยของสมการตัวนี้นะครับก็คือเริ่มต้นหาฟังก์ชัน i ออกมาก่อนนะครับฟังก์ชัน i หาได้จาก e ยกกำลังอินทิเกรต p dx นะครับซึ่งอินทิเกรต 3x กำลัง 2 dx ตรงนี้นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น x กำลัง 3นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ออกมากลายเป็น e ยกกำลัง x กำลัง 3นะครับตอนนี้ค่าคงที่ยังไม่ต้องเอาตามมานะครับถัดมานะครับก็สเต็ปที่2นะครับหาค่า y ค่า y เนี่ยก็จะเท่ากับ1ส่วนด้วย i นะครับแล้วก็อินทิเกรต i คูณอยู่กับ qx dx นะครับแล้วก็บวกด้วย c ใส่วงเล็บครอบเอาไว้ทีนี้เราก็มาแทนค่ากันครับก็1ส่วน i นะครับก็คือเป็น e ยกกำลังลบ x กำลัง 3นะครับแล้วก็อินทิเกรต i ก็คือเป็น e ยกกำลัง x กำลัง 3คูณอยู่กับ qx นะครับก็คือเป็น 6x กำลัง 2 dx แล้วก็บวกกับ c นะครับดังนั้นเราก็มาอินทิเกรตเจ้าตัวตรงกลางตรงนี้กันนะครับซึ่งอินทิเกรต e กำลัง x กำลัง 3นะครับผมก็ตก x กำลัง 2ไปข้างหลังตัว d นะครับดังนั้นผมก็เลยได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต e กำลัง x กำลัง 3 d ของ x กำลัง 3นะครับก็ส่วนสัมประสิทธิ์ที่เหลือนะฮะก็จะเหลือแค่เลข2นะครับผมก็ดึง2ไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วอินทิเกรต e กำลัง u du นะครับคือมอง u เป็น x กำลัง 3นั่นเองนะฮะก็จะได้ออกมากลายเป็น e กำลัง u นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์เรียบร้อยซึ่งจัดรูปอีกนิดหน่อยนะครับก็คูณลุยเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2บวกกับ c คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ x กำลัง 3นะครับซึ่งเราก็จะได้ผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ออกมานะครับตัวอย่างถัดมานะครับจงแก้ปัญหาค่าเริ่มต้นนะฮะซึ่งเขาให้สมการเชิงอนุพันธ์มานะครับสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบเชิงเส้นนั่นเองนะฮะแต่ทีนี้ครับสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตรงนี้มันเป็น x กำลัง 2นะครับการที่เราจะใช้สูตรนะครับเราต้องทำสัมประสิทธิ์ด้านหน้าให้กลายเป็น1ให้ได้นะครับก็เพราะฉะนั้นเราหารสมการเชิงอนุพันธ์ด้วย x กำลัง 2ตลอดนะครับทำให้เราได้ว่า px นะครับจะเท่ากับเศษ1ส่วน x นั่นเองนะครับแล้วก็ qx ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย x กำลัง 2นะครับสเต็ปแรกนะครับก็คือหาฟังก์ชัน i นะครับเพราะฉะนั้น ix นะครับก็จะเท่ากับ e ยกกำลังอินทิเกรต px dx นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น e ยกกำลังล็อกของ absolute x นะฮะซึ่งสำหรับในกรณีนี้เขาบอกว่าเขาสนใจเฉพาะ x ที่เป็นบวกดังนั้นเราก็สามารถดึง absolute ทิ้งออกไปได้เลยนะครับก็จะกลายเป็น e ยกกำลังล็อก x นั่นเองนะฮะ e ยกกำลังล็อก x ก็คือเท่ากับ x นั่นเองนะครับดังนั้นฟังก์ชัน i ของเราก็คือตัว x นั่นเองนะฮะต่อมาสเต็ปที่2ครับแทนค่าหาค่า y นะครับ y ก็คือเป็น1ส่วน i นะครับก็คือเป็น1ส่วน x คูณอยู่กับอินทิเกรต i แล้วก็คูณอยู่กับฟังก์ชัน q นะครับก็คือเป็น1ส่วน x กำลัง 2 dx แล้วก็บวกด้วย c นะครับก็ทำการอินทิเกรตตัวตรงกลางนะฮะก็จะได้ออกมากลายเป็นตรงกลางก็จะเหลือกลายเป็น1ส่วน x นะครับซึ่งอินทิเกรต1ส่วน x ได้ออกมากลายเป็น log x แล้วก็บวกด้วย c นะครับทีนี้ครับเขาบอกว่าที่ x เท่ากับ1ค่า y มีค่าเท่ากับ2นะฮะก็เขียนนิดนึงครับว่าเนื่องจากว่า y ที่1มีค่าเท่ากับ2นะครับดังนั้นแทนค่าลงไปนะครับก็จะได้ว่า2เท่ากับ1ส่วน1คูณอยู่กับล็อกของ1แล้วก็บวกด้วย c นะครับเพราะฉะนั้นก็แก้สมการหาค่า c ออกมานะฮะก็ล็อก1ตรงนี้เป็น0นะครับดังนั้น c ก็จะเท่ากับ2นั่นเองนะครับถ้า c เท่ากับ2เราก็เลยได้ว่า y ก็จะเท่ากับล็อกของ x
บวก2นะครับแล้วทั้งหมดส่วนด้วย x นั่นเองนะครับก็จะได้ผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ออกมานะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับซึ่งสามารถเขียนสมการเชิงอนุพันธ์ออกมาได้ดังนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าความต้านทานนะครับเท่ากับ12โอห์มแล้วก็ความเหนี่ยวนำเท่ากับ4เฮนรี่นะครับแล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยให้ความต่างศักย์นะครับเป็น60ไซน์30 t โวลต์นะครับจงหาฟังก์ชัน i ออกมานะครับก็เดี๋ยวเราลองแทนค่าลงไปก่อนนะครับซึ่งเราก็จะได้ออกมานะครับเป็น L คูณอยู่กับ di by dt นะครับซึ่ง L มีค่าเท่ากับ4แล้วก็บวกกับ Ri นะครับ R มีค่าเท่ากับ12แล้วก็เท่ากับฟังก์ชัน et นะครับก็คือเป็น60 sin 30 t นั่นเองนะครับซึ่งสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นะครับก็เป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบเชิงเส้นนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการหาร4ตลอดนะครับผมก็เลยได้ออกมากลายเป็น di by dt นะครับบวกกับ 3i นะครับเท่ากับ15 sin 30 t นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเราหา integrating factor ก่อนนะครับผมขอใช้เป็น i tilde แล้วกันนะครับเพราะว่าตัว i ถูกใช้ไปแล้วแทนกระแสไฟฟ้าไปแล้วนะครับดังนั้นผมเลยใช้ i tilde เป็นตัวแทนนะครับ integrating factor ก็คือเป็น e แล้วก็ integrate ตัว p นะครับตัว p ของเราก็คือเลข3นั่นเองนะครับแล้วก็ dt นะฮะเพราะฉะนั้น integrating factor ของเราก็คือเป็น e ยกกำลัง 3t นั่นเองนะครับถัดมาครับหาค่า i นะฮะก็จะเท่ากับ1ส่วนด้วย i tilde นะครับก็คือเป็น e ยกกำลังลบ 3t นะครับคูณอยู่กับการอินทิเกรต i ก็เป็น e ยกกำลัง 3t นะครับคูณอยู่กับqt นะครับอันนี้ก็คือเป็น15 sin 30t นะครับแล้วก็ dt แล้วก็บวกกับ c นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการหาค่าการอินทิเกรต e กำลัง 3t sin 30t dt นะครับดังนั้นผมแยกพิจารณาการอินทิเกรตก่อนนะครับอินทิเกรต e ยกกำลัง 3t sin 30t dt นะครับซึ่งการอินทิเกรตตัวตรงนี้นะครับเราจะต้องใช้integration by parts นะครับผมก็ทำการเอา e กำลัง 3t นะครับโยนไปไว้ข้างหลังตัว d เนาะก็จะได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต sin 30t d e ยกกำลัง 3t นะครับก็จะต้องส่วน3ด้วยนะครับแต่ผมดึงส่วน3ออกมาด้านหน้านะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ integration by parts นะครับก็จะได้เป็น e กำลัง 3t คูณอยู่กับ sin 30t นะครับแล้วก็ลบกับ integrate e กำลัง 3t นะครับแล้วก็ dip sin ได้ cos นะครับแต่อย่าลืม dip sin ด้วยนะครับ sin ก็คือ dip 30t นะครับก็ได้30แล้วก็ dt ข้างหลังตรงนี้ถัดมานะครับเราก็เอาเศษ1ส่วน3คูณกระจายเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นเศษ1ส่วน3 e ยกกำลัง 3t sin 30t นะครับแล้วก็ลบกับ10อินทิเกรต e ยกกำลัง 3t นะครับ cos 30t dt นะครับผมทำลักษณะเดิมนะครับก็คือโยน e กำลัง 3t ไปไว้ข้างหลังตัว d นะครับดังนั้นถ้าผมโยนเข้าไปผมก็จะได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต cos 30t d e ยกกำลัง 3t แต่ก็ดึงส่วน3ออกมาด้านหน้านะครับเสร็จแล้วผมก็ใช้ integration by part ต่อนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น e ยกกำลัง 3t นะครับ cos 30t แล้วก็ลบกับ integrate e ยกกำลัง 3t นะครับแล้วก็ dip cos จะได้ลบ sin นะครับแล้วก็อย่าลืม dip sin ด้วยนะครับก็คือ dip 30t ก็ได้ออกมาเป็น30คูณอยู่ตรงนี้นะฮะก็ทำการเอาไอ้เจ้า10ส่วน3เนี่ยนะครับคูณเข้าไปนะฮะทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราต้องการหาค่าการอินทิเกรตตัวตรงนี้อยู่แล้วมันก็ดันมาซ้ำกับตัวตรงนี้นะฮะดังนั้นเราก็ทำการกรุ๊ปไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับเข้าไปไว้ด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่าการอินทิเกรต e ยกกำลัง 3t sin 30t dt ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมก็ย้ายข้างครับเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปทางฝั่งซ้ายมือเนาะทางด้านซ้ายมีอยู่แล้ว1ตัวนะครับทีนี้ทางด้านขวาเนี่ยพอเอาลบ10ส่วน3คูณกับ30เข้าไปนะครับ
ก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ100นั่นเองนะครับดังนั้นพอย้ายไปทางด้านซ้ายมือซึ่งมีอยู่อีก1ตัวนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็น101นั่นเองนะฮะทีนี้ทางด้านขวามือก็จะเหลือเพียงแค่1/3นะครับ e ยกกำลัง 3t sin 30t นะครับแล้วก็ลบกับ10/3 e ยกกำลัง 3t cos 30t นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เจ้า101ตรงนี้นะครับไปหารทางด้านขวามือดังนั้นเราก็เลยได้ออกมาครับว่าการอินทิเกรต e กำลัง 3t sin 30t dt ตรงนี้นะครับจะเท่ากับผมดึงตัวร่วมออกมานะครับก็จะได้ออกมาเป็น e ยกกำลัง 3t ส่วนด้วย303นะครับคูณอยู่กับ sin 30t ลบกับ10 cos 30t นะครับแล้วก็บวกด้วย c นะครับทีนี้เราก็เอาไอ้เจ้าตัว anti derivative ตรงนี้นะครับกลับไปแทนค่าในตรงนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ it นะครับก็จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ 3t นะครับคูณอยู่กับ15คูณอยู่กับตัวanti derivative นะครับซึ่งก็คือเป็น e ยกกำลัง 3t ส่วนด้วย303นะครับคูณอยู่กับ sin ของ 30t ลบกับ10 cos 30t นะครับแล้วก็บวกด้วย c ตามนี้นะฮะก็จัดรูปอีกนิดหน่อยนะครับเอา e ยกกำลัง 3t คูณเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับก็จะเหลือกลายเป็น5ส่วนด้วย101นะครับเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จก็จะได้ออกมากลายเป็น5ส่วนด้วย101นะครับคูณอยู่กับ sin 30t แล้วก็ลบกับ10คูณอยู่กับ cos ของ 30t นะครับแล้วก็บวกกับ c คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 3t นะฮะทีนี้เรามาหาค่า c กันครับก็คือเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าณตอนวินาทีที่0นะครับมันมีค่าเท่ากับ0แอมแปร์นะดังนั้นถ้า I เท่ากับ0ก็แทน t ลงไปด้วย0นั่นเองนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น5ส่วนด้วย101นะครับคูณอยู่กับ sin 0ซึ่งก็คือ0นะครับแล้วก็cos 0ซึ่งก็คือ1นะครับแล้วก็บวกด้วย c คูณอยู่กับ1นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า c ก็จะมีค่าเท่ากับ50ส่วนด้วย101นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน i t ตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับ5ส่วนด้วย101คูณอยู่กับ sin 30t ลบกับ10 cos 30t แล้วก็บวกกับ50ส่วนด้วย101 e ยกกำลังลบ 3t นะครับ